ผ่านมา1 เดือนครับกับ 5,000 กิโลเมตรกับ Xpeng X9 คันนี้ครับ Smart MPV Coupe พวกเราเคยพรีวิวให้ได้ชมกัน2 รอบโดยเฉพาะเรื่องของการดีไซน์ภายนอกภายในรวมถึงการทดสอบการขับขี่ครับแต่รอบนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าประสบการณ์ที่เราได้ใช้งานรถยนต์คันนี้ในระยะเวลา1 เดือน 5,000 กิโลเมตรขับจากกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพนะฮะไปมอเตอร์โชว์ก็นำคันนี้ครับคุณผู้ชมพาน้องๆที่ทำงานไปแล้วก็ขนอุปกรณ์อะไรไปกันเยอะแยะได้รับประสบการณ์ค่อนข้างเยอะครับกับรถยนต์คันนี้ก็เลยจะมาบอกเล่ากันในคลิปนี้ให้ได้ฟังคันที่อยู่กับผมนี้เป็นรุ่น Luxury นะครับในราคา 2,790,000 บาทนะฮะซึ่งเป็นตัวท็อปสุดแต่ว่าล่าสุดที่งานมอเตอร์โชว์เขามีการเปิดตัวอีก1 รุ่นครับคือรุ่นพรีเมียมเคยทำให้ดูแล้วเดี๋ยวไปดูกันก็ได้ราคาตัวนั้นเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นครับอยู่ที่ 2,399,000 บาทก็ราวๆก็ 2.4 ล้านราวๆนั้นนะครับกลับมาที่คันนี้ครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นสีดำเหมือนกันเป็นสีเดียวกับคันที่พวกเราไปพรีวิวแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างคือคันนี้จะมาพร้อมเบาะสีคอฟฟี่ครับก่อนหน้านี้ทาง Xpeng ให้เราได้สามารถจองได้นะครับมีสีขาวเบาะสีขาวภายในสีคอฟฟี่แล้วก็สีดำนะครับแต่ว่าสีขาวเขายกเลิกไปดังนั้นมีแค่2 สีสำหรับรุ่นของ Luxury ดังนั้นผมก็เลยซื้อรุ่นที่เป็นสีคอฟฟี่มานะครับซึ่งสีภายในก็จะเป็นออกสีนวลๆหน่อยนะครับตัดกับริมตัวนี้ครับที่เป็นสีดำนะฮะงั้นขอพูดถึงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของความประทับใจในเบาะนี้เพราะว่าผมนั่งเบาะนี้บ่อยที่สุดนะฮะเพราะว่าตั้งใจซื้อรถยนต์คันนี้มาเวลาที่เราเดินทางไกลๆจะได้สะดวกสบายในการโดยสารนะครับโอเคถามว่าเบาะนี้เป็นอย่างไรบ้างดีอย่างไรสำหรับรุ่นที่เป็น Luxury นะครับตัวนี้แล้วกันมือถือผมใช้งานอยู่ปกติเนาะถามว่าทำไมต้องเอามาโชว์ด้วยก็เพราะว่าฟังก์ชันต่างๆนะครับของรถยนต์คันนี้สามารถคอนโทรลหรือว่าควบคุมด้วยสมาร์ทโฟนตัวนี้เขามีแอปพลิเคชัน Xpeng ที่ทำให้คุณสามารถปลดล็อกตัวรถล็อกรถดูสถานะต่างๆดูแบตเตอรี่ที่เหลือนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วสิ่งที่ผมชื่นชอบเลยก็คือฟังก์ชันในการที่จะสั่งเปิดแอร์บ้างแล้วก็จะมีนี่ครับฟังก์ชันที่เราสามารถใช้สมาร์ทโฟนตัวนี้ควบคุมให้ตัวรถเดินไปข้างหน้าถอยหลังหรือสั่งให้จอดอัตโนมัติแบบรีโมทพาร์คได้เดี๋ยวมีเทสให้ดูด้วยงั้นเอาไว้ตรงนี้ก่อนตรงนี้นะครับนี่เป็นที่ชาร์จไร้สายนะครับ50 วัตต์ QI Standard Luxury ตัวท็อปเนี่ยจะมีตรงนี้ให้นะครับแล้วก็เบาะของเขาครับจะมีความใหญ่ถ้าหากเปรียบเทียบกับรุ่นพรีเมียมที่เขาเพิ่งเปิดตัวออกมาแล้วเบาะเองเนี่ยจะมีฟังก์ชันหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเบาะเย็นนะฮะเบาะเย็นเบาะอุ่นเบาะนวดมีให้แล้วก็มี Zero Gravity Seat ที่เราสามารถปรับได้ง่ายๆโดยปุ่มที่อยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับปุ่มล่างซ้ายนะฮะกดปุ่มเดียวปุ๊บเขาก็จะปรับเปลี่ยนให้เป็นโหมดของ Zero Gravity Seat นะฮะตอนเดินทางเปิดได้ครับแต่เขาก็จะมีการแจ้งเตือนนะว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่แล้วเรากดโหมดเนี่ยมันจะทำงานแบบนี้ขึ้นมายังไงก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังก็ประมาณว่าเหมือนบอกคนขับเนาะเราจะได้รู้พอเวลาเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสบายเลยคุณผู้ชมคือนอนไปแล้วก็คาดเข็มขัดมีผ้าห่มมีหมอนอะไรเงี้ยผมบอกเลยผมชอบอันนี้มากเพราะว่ามันทำให้เราได้เหมือนเป็นการพักผ่อนไปในตัวระหว่างที่เราเดินทางนะครับและเราสามารถที่จะกดปุ่มเดียวด้านมุมล่างขวาเพื่อที่จะทำให้เบาะ Zero Gravity Seat นั้นกลับคืนมาที่เดิมที่ตรงนี้รองน่องนะฮะยื่นออกได้ยกขึ้นได้นะครับถ้าหากว่าเราไม่อยากเปิด Zero Gravity Seat เราอยากจะเอนเฉยๆก็สามารถทำได้โดยควบคุมผ่านตัวตรงนี้ครับผมก็ทำบ่อยนะไม่ว่าจะเป็นใช้ตัวตรงกลางนี้ครับเลื่อนเบาะให้มาข้างหน้าแบบนี้ปึ๊บเนี่ยเราก็จะทำให้มีพื้นที่ที่เพียงพอถามว่าทำไมต้องเลื่อนออกมาอย่างนี้ด้วยเพราะว่ามันจะมีส่วนนี้ครับที่ผมใช้งานบ่อยคือพื้นที่สำหรับการวางสิ่งของโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปนะสมมุติว่าผมจะนั่งตัดงานเนาะวันนั้นพวกเรานั่งกลับมาจากกรุงเทพมหานครจากงานมอเตอร์โชว์เรายังทำงานไม่เสร็จเราก็มานั่งตัดต่อกันต่อนะฮะคนขับรถนะฮะน้องๆคนนึงขับไปอีกคนนึงก็จะวางแล็ปท็อปแล้วก็ทำงานถ้าสมมุติว่ามันอยู่ตรงเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเหมือนตัวนี้มันไกลจังนะฮะเราก็ต้องเลื่อนเก้าอี้ของเรานะครับไฟฟ้าตัวนี้เข้ามาปึ๊บกดตัวนี้นะฮะเราก็อยู่ในบริเวณแบบนี้นะฮะจะวางข้าวจะวางแล็ปท็อปอะไรก็ได้นะครับอันนี้คือชอบเพราะว่ามันตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการนะครับในการที่จะทำงานไปด้วยเดินทางไปด้วยเพราะว่าการเดินทางของผมแต่ละทีจากเชียงใหม่กรุงเทพมันใช้ระยะเวลาเยอะแล้วก็เราไม่อยากเสียเวลานะครับถ้าสมมุติว่าไม่อยากวางโต๊ะผมก็จะสามารถวางอย่างนี้ได้เอาแล็ปท็อปมาวางได้นะฮะ
โอเคเลื่อนมาข้างหน้านะครับก็จะยกอะไรต่างๆทำได้หมดเลยฟังก์ชันต่างๆนี่สามารถคุมได้ตรงนี้นะฮะเอนได้อันนี้คือเรื่องของเบาะนะครับและอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ชื่นชอบและใช้งานบ่อยก็คือบริเวณตรงจุดด้านนี้ครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนี่ตรงนี้นะครับซึ่งจะอยู่ทั้ง2โซนนะเบาะซ้ายก็มีเบาะขวาก็มีเราจะใช้งานร่วมกับสาย Type C นะครับซึ่งก็จะเอามาเสียบแล้วก็ชาร์จนะฮะเสียบก็ชาร์จสมาร์ทโฟนหรือชาร์จคอมพิวเตอร์อะไรก็ได้เพราะตรงนี้เองให้กำลังไฟถึง60 วัตต์เราก็ชาร์จอย่างนี้ได้แล้วเราก็มีที่เสียบเอา iPhone ของเราตรงเนี้ยเสียบไปตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะวางไว้ตรงนี้เลยมันจะหนีบให้ด้วยนะคุณผู้ชมอันเนี้ยถือว่าชอบใช้งานแล้วชอบชาร์จไร้สายมันดีไหมมันก็ดีนะฮะแต่บางทีเราอยากจะใช้งานไปด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยผมก็เลยต้องมีเซตของสายชาร์จ USB-C ตรงนี้นะครับก็เอามาแล้วก็เอามาเก็บไว้แถวๆนี้เพื่อที่จะใช้งานร่วมกับตัวนี้อันนี้ถือว่าชื่นชอบเลยส่วนที่วางแก้วครับก็จะมีอยู่ตรงนี้สามารถใส่พวกแก้วน้ำแก้วกาแฟอะไรต่างๆได้สะดวกสบายนะครับแต่รู้สึกว่ามันอาจจะเล็กไปนิดนึงต้องมาเช็คดูอีกทีนึงนะว่ามันใส่ได้ไหมแต่ผมใส่แก้วของ Stanley นะก็เอาเสียบใส่แล้วก็สามารถใช้งานได้อยู่นะฮะตรงนี้ครับมันเป็นไอเดียที่ดีนะเพราะว่าเขาไม่เปิดตลอดเวลาเราสามารถเลื่อนแบบนี้ได้นะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกเพื่อเปิดเมนูต่างๆมันก็จะมีบางช่วงที่แบบเราเปิดไปอย่างเงี้ยแล้วเราลืมปิดบางทีก็เลยแบบเอามือมาวางแล้วอยู่ดีเขาเบรกรถตัวเราก็เคลื่อนไปอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็จะเลื่อนมาปิดอันนี้บอกเอาไว้เฉยๆนะก็จะเป็นฟีลลิ่งของประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นโซนหลังที่ผมรู้สึกว่าตัว Zero Gravity ตรงเนี้ยหลายๆคนจะชื่นชอบผมอีกคนหนึ่งที่ชื่นชอบณตรงจุดนี้นะครับเพราะมันช่วยในเรื่องของการเดินทางที่สะดวกสบายนะครับส่วนประสบการณ์ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่บริเวณโซนหลังและกันที่ผมใช้งานไปแล้วใช้อะไรบ่อยอีกแล้วประทับใจอะไรอีกบ้างนะครับหลักๆขอพูดถึงตัวที่2คือเรื่องของทีวีแล้วกันนะครับทีวีตรงนี้เขาให้มาขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ20 กว่านิ้วนะฮะแล้วก็เราสามารถที่จะกดเปิดได้จากแผงประตูนะครับทั้งฝั่งที่ผมนั่งเองฝั่งซ้ายอย่างนี้หรือว่าฝั่งขวานะครับแล้วเจ้าทีวีตรงนี้ก็จะออกมานะครับหรือเราจะใช้ตัวรีโมทตัวนี้ออกมาได้นะจริงๆรีโมทเนี่ยต้องบอกก่อนว่าครั้งแรกที่เราใช้งานมาเนี่ยได้รถมาปุ๊บมันจะมีฐานอะไรเนาะเราก็ถอดฐานมาใส่ปกติแต่ว่ามันจะใช้งานยังไม่ได้นะมันจะต้องมีการเชื่อมต่อก่อนมันจะต้องมีการลิงก์ก่อนเดี๋ยวน้องๆที่เอ็กซ์เพิงเวลาที่เขาส่งมอบเขาจะบอกเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าตอนแรกเขาไม่ได้แจ้งตรงนี้มาผมรู้สึกเฮ้ยทำไมนึกว่ารีโมทพังนะครับแต่ก็มันไม่ได้พังเนาะก็สามารถใช้งานได้ตัวนี้ถามว่าสิ่งที่ผมชื่นชอบคืออะไร1คือตัวหน้าจอเองในตัวของเขาเนี่ยใช้งานได้ทั้งกับรีโมทเนาะเวลาที่เรานั่งอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็เอื้อมไปไม่ถึงนะฮะเราใช้รีโมทในการควบคุมแต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันจะแอบยังช้าไปนิดนึงแล้วก็มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ต้องหัดใช้งานกันเรื่อยๆแล้วกันมันก็ยังก็ช่วยได้ผมรู้สึกเหมือนรีโมทของ Apple TV เจนก่อนๆนะฮะที่ใช้ฟังก์ชันแบบนี้นะครับกดเข้าโฮมดูเมนูอะไรต่างๆแล้วก็มันจะมีเมนูตรงกลางเนี่ยที่ใช้บ่อยเหมือนกันก็คืออย่างเช่นกดมาปุ๊บเพื่อที่จะเข้าเหมือนคล้ายๆ Control Center ของ iPhone อะไรประมาณนี้แล้วเราก็จะเลือกใช้อะไรต่างๆได้นะครับปรับ Zero Gravity จากหน้าจออะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะเปิดปิด Rear Screen นะครับใช้รีโมทคอนโทรลอะไรต่างๆปรับเบาะเนี่ยเล่นเพลงทำได้หมดนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีแอปพลิเคชันในตัวเนาะโดยเฉพาะอย่างเช่นพวกแอปพลิเคชัน Spotify YouTube Apple TV TuneIn มันมีให้เยอะมากเลยนะฮะมีกระทั่ง Instagram แต่ว่า Instagram ผมไม่ได้ดูหรอกผมดูบ่อยคือดู YouTube เพราะว่าจะเอามาไว้ตรวจงานอันนี้คือหลักๆเลยเพราะว่าน้องๆเวลาที่เขาตัดงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะอัปโหลดขึ้นในช่องของเราไว้อยู่หลังบ้านผมก็จะมาดูตรงนี้ในการตรวจสอบนะครับภาพคมชัดความละเอียด 3K นะครับเขาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่แล้วสำหรับรถยนต์คันนี้เขาให้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมานะครับ4 กิกะไบต์ต่อเดือนซึ่งยังไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ก็ต้องดูว่าในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรนะฮะสิ่งที่ผมรู้สึกอย่างนึงก็คือรีโมทตรงเนี้ยที่เขามีให้มาเนาะจริงๆช่องรีโมทมันจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้แหละแล้วเวลาที่เราจะเก็บเราก็จะมาสอดไว้ตรงนี้แต่บางทีเราอยู่ตรงนี้แล้วเราใส่เข็มขัดนิรภัยนะครับจะเอามาแบบอย่างเงี้ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับมันก็ต้องหาที่ไว้หลักๆผมก็จะมาไว้บริเวณโซนนี้แทนนะฮะแต่ก็ต้องระวังนะว่าแบบพยายามวางเพื่อไม่ให้มัน activate ตัวการชาร์จนี้ออกมาหรืออาจจะไว้ข้างๆก็ได้อันนี้เป็นทริคที่เอามาบอกนะครับสิ่งที่ชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการใช้งานร่วมกับจอตัวนี้คือเราสามารถใช้สาย Capture ครับ HDMI Capture มันจะแบ่งเป็น2ส่วนครับคุณผู้ชมส่วนแรกตัวนี้เขาจะเรียกว่า HDMI Capture Card
พอร์ตด้านหน้ามันจะเป็นพอร์ต Type A ก็ได้หรือพอร์ต Type C ก็ได้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณสามารถใช้ได้ทั้ง2พอร์ตนะฮะแต่หลักๆเขาจะใช้พอร์ต Type C กันแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพอร์ต HDMI นะครับ HDMI ผมก็จะซื้อสายที่เป็น HDMI ที่ปลายนะฮะต้นทางของเขาเนี่ยเป็น USB Type C เราก็จะเอามาเชื่อมต่อกับพวกสมาร์ทโฟนของเรานะครับ iPad Mac หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อผ่านสายตรงนี้มาหรือคุณจะเอาเป็น HDMI to HDMI ก็ได้นะครับถามว่าเอามาใช้แล้วเพื่ออะไรพอเราเสียบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยภาพมันจะไปขึ้นในตรงนี้ครับเพราะว่าเขาจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Wide Screen Casting นะครับ Wide ที่แปลว่าสายแล้วก็เสียบเอาไว้ที่พอร์ตเมนู Type C ที่อยู่ข้างด้านหน้านะครับข้างล่างประโยชน์คืออะไรผมใช้ตัวนี้ในการรับชม Netflix เพราะว่าใน OS ของเขานะครับเขาไม่มีตัวแอปพลิเคชัน Netflix มาให้ผมคิดว่ามันน่าจะติดเรื่องของลิขสิทธิ์เนาะมันก็เลยใช้งานร่วมกันไม่ได้นะฮะดังนั้นเป็นทางเลือกครับที่เอามาใช้ตรงนี้เป็นตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ให้นะครับติดแท็กเอาไว้เพราะว่าผมซื้อมาประมาณสัก3ตัวนะครับคุณภาพใกล้เคียงกันหมายถึงว่าสเปคใกล้เคียงกันแต่พอลองเอามาใช้แล้วตัวนี้ครับนี่ยี่ห้อนี้อะไรเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตา JSOS อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมติดลิงก์ให้นะครับตัวเนี้ยชัดสุดเทียบกับ Ugreen เทียบอยู่กับของยี่ห้ออื่นเฮ้ยตอนแรกที่เราคิดว่ามัน no name สรุปชัดสุดเฉยเลยเอามาเสียบแบบเอาส่งสัญญาณภาพแคสติ้งออกไปคือคมชัดมากครับไม่ต้องไปถึง 4K ก็ได้เพราะว่าอันนี้มันราคาไม่กี่บาทเองนะฮะไม่แพงถ้าเป็นพวก Capture Card 4K มันความละเอียดสูงก็จริงแต่ว่ามันแพงหลักๆแบบ 4-5 พันอะไรเงี้ยผมว่ามัน overprice เกินไปไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราดูระหว่างเดินทางตรงนี้ก็โอเคแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมชื่นชอบมันแคสติ้งเนี่ยมันขึ้นหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับด้านหลังหรือด้านหน้าก็ขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งคือใครที่ถามว่า YouTube นอกจากดูจากข้างหลังจอได้แล้วข้างหน้าจอดูได้ไหมคำตอบคือได้นะเปิดได้ด้วยนะคือเปิดค้างไว้ภาพขึ้นด้วยนะซึ่งเป็นได้ตั้งแต่สมัยของ G6 แล้วนะครับ Xpeng G6 ตัว Xpeng X9 ตัวนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าต้องแจ้งอย่างนี้ว่าให้ใช้งานด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าไม่จำเป็นไม่ควรเปิดคือเปิดไว้แล้วก็เปิดให้มันรันแล้วฟังเสียงอะไรโอเคนะครับยังไงเราก็ต้องใส่ใจผู้โดยสารที่อยู่ร่วมถนนกับเราด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวหน้าจอนะเรื่องของระบบเสียงเองก็ถือว่าค่อนข้างประทับใจนะเพราะว่ามีลำโพงรอบคันทั้งข้างบนข้างล่างมี20 กว่าตัวถ้าผมจำไม่ผิดนะของ X Opera แล้วก็คุณภาพเสียงนี่ถือว่ากระหึ่มใช้ได้เลยทั้งเรื่องของดูหนังแล้วก็ฟังเพลงนะครับ Somewhere we need to be, we just stay here. Like the feel of something new, showing up out of the blue, never been so clear. Psychedelic, maybe it's magic, maybe we're just high, one more hit. อันนี้ก็คือฝั่งของพาร์ทinfotainment เกี่ยวข้องกับผู้ที่ใช้งานอยู่โซนด้านหลังแล้วกันครับเกี่ยวกับตัวทีวีนะครับสิ่งที่ชื่นชอบออกมาอีกทีนึงก็คือเรื่องของตู้เย็นครับตู้เย็นนะครับมันจะทำได้2อุณหภูมิคืออุ่นกับเย็นถ้าเย็นเนี่ยเราจะได้อยู่ในช่วง0 องศาไปจนถึง20 องศาไม่ได้ถึงติดลบแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งร้อนนะเราจะมากดที่ปุ่มมันจะมี2ฝั่งคือฝั่งที่เป็นรูปหิมะก็คือเย็นฝั่งที่เป็นรูปไอร้อนๆก็คือไออุ่นสูงสุดอยู่ที่50 องศาเอาไว้เก็บพวกข้าวนะฮะเพื่อข้าวหรืออาหารต่างๆระหว่างที่เราเดินทางอยากจะให้มันอุ่นขึ้นมานะครับอันนี้ก็ชื่นชอบเพราะว่าตัวนี้เองสามารถเปิดปิดแล้วก็สามารถใช้งานกับขวดน้ำใหญ่ๆที่มันยาวๆได้เพราะว่าตัวนี้มันยาวออกไปข้างในนะครับแล้วก็สามารถตั้งขวดน้ำพวกขวดน้ำขวดละ7 บาทพวกขวดน้ำ700 ml น่ะใส่ได้ตรงนี้เลยข้างหลังก็จะมีการปรับพวกอุณหภูมิครับปรับอุณหภูมิปรับแรงลมนะฮะซึ่งเราจะใช้งานบ่อยๆกดออโต้ได้เลยนะครับเพราะว่าคันนี้ต้องบอกก่อนเรื่องของ Air Condition เย็นครับ
ผมนั่งข้างหน้าเย็นแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็ถือว่าเย็นแล้วการดีไซน์อีกอย่างหนึ่งคือทาง Expert เขาใส่ใจเรื่องของอยากจะให้การปรับอุณหภูมิของในตัวห้องเนี่ยมันเย็นแต่ไม่อยากให้ลมกระแทกหน้าผู้โดยสารดังนั้นช่องแอร์ของด้านหลังตัวเล็กที่อยู่บริเวณเสา B จะอยู่บริเวณโซนด้านล่างจะไม่พุ่งมาใส่หน้าของเรานะถ้าอยู่โซนด้านหลังนะคุณผู้ชมคุณจะได้ช่องแอร์จากข้างๆก่อนเบาๆตรงกลางจะไม่มีเพราะว่าตรงกลางเขาทำให้เป็นตู้เย็นแต่ช่องแอร์อีกนึงก็คือจะออกมาตรงบริเวณช่องด้านล่างแต่ไฮไลท์หลักๆของเขาจะอยู่บริเวณด้านบนครับซึ่งอยู่บนเนี่ยที่ผมสัมผัสอยู่ซึ่งตัวนี้เองเขาจะดีไซน์มาให้เป็นช่องลมซึ่งมันจะเป็นอยู่บริเวณโซนด้านบนตรงนี้แล้วก็จะเป่าออกมาแล้วเขาจะทำให้มันเป็นรูเล็กๆๆๆๆเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มวลใหญ่ๆของอากาศมากระทบตัวเราการดีไซน์แบบนี้มันไม่ใช่เฉพาะข้างหลังนะมันมีข้างหน้าด้วยข้างหน้าก็จะเป็นการดีไซน์ที่พิเศษเช่นเดียวกันเพราะว่าเขานำการออกแบบตรงนี้แหละพอลมมันออกมาเป็นก้อนใหญ่ๆเขาจะทำให้มันแตกนะฮะแตกตัวออกมาแล้วก็มันจะไม่กระทบโดยตรงไปกับที่หน้าของเราแต่เรายังได้ความรู้สึกเย็นแล้วผมชอบอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราขับรถแล้วก็อยู่บนโซนด้านหน้าแผงที่อยู่ตรงกลางฮะช่องแอร์มันจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแล้ววัสดุตรงนั้นมันจะเป็นวัสดุโลหะตอนที่เราขับไปแล้วอากาศมันร้อนแล้วเรารู้สึกว่ายังเย็นไม่ทันใจเนาะเราเอามือไปสัมผัสตรงนั้นด้วยมันก็จะถ่ายทอดนะฮะความเย็นเข้ามาที่ตัวเราอันนี้ผมก็จะจับบ่อยมากเลยเวลาที่ขับนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้ที่ชอบอีกอย่างหนึงก็คือการบุนุ่มอะไรต่างๆแล้วก็เรื่องของการเล่นไฟตัวเนี้ยที่เขาเล่นเขาจะเล่นเหมือนไฟแบบเหมือนไฟเพดานบ้านเราครับไฟเพดานที่แบบเปลี่ยนสีได้แล้วก็ซ่อนอยู่นะฮะแล้วก็ส่องแสงโปรเจกต์ออกมานะครับมันไม่ใช่มีเฉพาะไฟที่อยู่บริเวณด้านข้างหรือเป็น direct ที่แยงสายตาเราเลยอันเนี้ยเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็น indirect light แบบเดียวกับ Tesla Model Y ไฟด้านหลังก็ได้เพราะมันเป็นการโปรเจกต์ไฟออกมาให้มันสะท้อนกับแผงของด้านบนนะครับโอเคแล้วก็ด้านข้างเราก็มีการเปิดไฟอะไรได้สะดวกสบายนะครับโอเคอันนี้เป็นบริเวณโซนหลักๆที่แถว 2 ที่ผมชื่นชอบแล้วกันแล้วก็น่าจะมีคนสงสัยเกี่ยวกับตัวเบาะอีกอันนึงก็คือถ้าหากว่าเราจะเข้าไปแถว3มันเป็นยังไงนะครับแล้วก็เมื่อกี้เราลงมาจากรถนะถ้าเราเอามือถือไว้อยู่เขาก็จะแจ้งเตือนมันเหมือนจะมีเซ็นเซอร์นะว่าแบบเรานั่งอยู่ในรถแล้วเราออกมาอะไรเงี้ยเหมือนไม่ได้นั่งอยู่เก้าอี้แล้วเขาจะแจ้งเตือนว่าโมบายโฟนยังอยู่นะอะไรประมาณนี้เขาอาจจะดีเทคจากตรงนี้นะว่าเราชาร์จมือถืออยู่นะครับตรงนี้ก็อุ่นๆตรงนี้เองนี่ข้างๆนะครับตรงนี้จะเป็นฝั่งของการเลื่อนเบาะนะครับเข้าออกก็เป็น one touch นะครั้งเดียวแล้วก็เลื่อนออกไปเลยแล้วก็ one touch ครั้งเดียวแล้วออกมาผู้โดยสารอยู่ด้านหลังถ้าหากจะออกมาเราสามารถกดที่บริเวณด้านหลังของตัวนี้ได้เช่นเดียวกันต้องระวังอย่างนี้กันก็คือเจอมานะบางคนคือเราจะชอบวางกระเป๋าหรืออะไรต่างๆแม้กระทั่งขวดน้ำหรืออะไรเงี้ยวางไว้มันจะออกมาไม่สุดหรือการทำงานของเขาอาจจะทำได้ไม่เต็มที่เพราะว่าเขาจะป้องกันด้วยคือการเลื่อนเบาะออกมาเป็นเบาะไฟฟ้าครับแล้วถ้าหากว่ามีอะไรมาขวางมันก็จะกันทิศทางอะไรของเขาเนาะประมาณนี้ถามว่าช่องมันกว้างไหมค่อนข้างกว้างนะฮะกว้างแล้วก็เดินเข้าไปง่ายๆนะฮะเดินเข้าไปง่ายเลยนะฮะแล้วก็ผู้โดยสารที่อยู่โซนด้านหลังน้องๆเขามาลองนั่งให้ผมแล้วนะฮะ2 คนสบายมากๆสบายบื้อเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับมันค่อนข้างที่จะกว้างผมลองอันนี้นะผมลองปรับเบาะเพื่อให้ตัวเนี้ยมันกลับมาในอยู่ตำแหน่งที่ผมต้องการประมาณนี้ละกันปึ๊บตัวนี้ผมรู้สึกว่าผู้นั่งโดยสารข้างหน้าเนี่ยมีเล็กรูมที่เพียงพอเยอะละผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยผมก็เหลือแบบกำปั้นสักประมาณ3กำปั้นได้เลยนะฮะแล้วเราก็สามารถใช้ชีวิตได้อยู่ตรงนี้เพราะช่องแอร์อะไรต่างๆมีให้หมดนะฮะมีช่องวางของมี USB Type C มีที่ปรับเอนตัวเบาะได้ด้วยเนี่ยคือเบาะด้านหลังเนี่ยมันเอนได้เยอะมากเลยนะพอกดลงไปตรงเนี้ยคือเหมือนเอนให้แบบว่าคุณสามารถนอนไปในเวอร์ชั่นที่นอนแบบนอนยาวเนี่ยยังประมาณอย่างนี้ได้เลยอันนี้คือมันได้ค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นเบาะไฟฟ้าที่ไม่ได้แบบมีการล็อกแค่ 1-2 ตำแหน่งนะครับแล้วก็มีการเลื่อนที่พิงศีรษะขึ้นได้ด้วยนะครับทั้ง3ที่จะได้แบบว่าเผื่อใครตัวสูงเนาะจะได้ทำให้ตัวเนี้ยรองศีรษะของเขาเอาง่ายๆว่าตัวนี้เองนะครับนั่งอยู่มีความนุ่มสบายโปร่งเหมือนกันเพราะตรงนี้ก็สูงนะฮะคือแม้ว่าจะเป็นคูเป้ก็จริงนะแต่มันจะเป็น
ช่วงหลังๆตอนที่มันลงไปแล้ว หัวของผมนะสมมุติผมเป็นผู้ชายความสูง165นะครับเนี่ยยังเหลือแบบเฮดรูมประมาณ2กำปั้นเลยอะแล้วตรงนี้เขาก็บุให้เป็นวัสดุนุ่มไงมันก็กันร้อนได้ผมชื่นชอบนะกันร้อนได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีม่านตัวนี้ช่วยเซตได้คือหลังคาผมไม่ได้ติดฟิล์มแต่ก็การจัดเก็บหรือว่าการบริหารจัดการความร้อนของคันนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็คือเป็นบริเวณโซนด้านหลังที่มาบอกเล่าประสบการณ์ให้กันได้ฟังครับคราวนี้มาดูโซนท้ายของคันนี้กันบ้างนะครับนอกจากบั้นท้ายที่แบบ ดูแปลกตาแล้วก็สวยงามไม่เหมือนรถ MPV ที่เราคุ้นเคยกันเพราะว่าเหล่านั้นจะเป็นหลังตัดแล้วก็แบบในระนาบเดียวกันซะมากกว่านะครับก็จะเป็นสูงๆยาวออกมาแล้วก็ตัดเอาไว้นะฮะเขาได้เรื่องของการพื้นที่เก็บสัมภาระด้วยเพราะบางทีคือการดีไซน์เบาะมันอาจจะยังเพิ่มเรื่องของสเปซได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก่อนที่จะพาไปเปิดดูรอบนี้ผมให้ดูตรงนี้ก่อนน่าจะเห็นไฟกันเนาะไฟโลโก้คำว่า X เผิงติดแล้วเพราะว่าการปล่อยอัปเดตของ XOS ตัวล่าสุดนะครับเวอร์ชั่นที่ใช้คือ 5.6.0.8 something นะครับณตอนนี้ที่ผมใช้อยู่คือ .8905 นะฮะแต่ก่อนหน้านี้ที่ก่อนจะเป็น 8905 ที่ผมถ่ายทำเนี่ยฟังก์ชันนี้เปิดได้แล้วเพราะก่อนหน้านี้เขาจะไม่สามารถเปิดไฟตัวนี้ได้มันจะเป็นแค่ตัวอักษรธรรมดานะครับส่วนไฟจะติดเฉพาะด้านล่างเฉยๆที่เป็นเส้นยาวๆที่เป็นไลท์บาร์นะฮะแต่ตัวเนี้ยบอกแล้วว่าเปิดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เรื่องของกล้องครับมาบอกเล่ากันสักหน่อยเพราะว่าได้ลองใช้งานเสริมกันแล้วคือกล้องปกติเราก็จะรู้ว่ามันมีกล้องบริเวณโซนท้ายเนาะเอาไว้ทำอะไรบ้างหลักๆเท่าที่ผมเห็นนะมันมีแบบนี่1 จุด 2 จุด 3 จุดเลยอยู่บริเวณโซนนี้แน่นอนเอาไว้ดูกล้องบริเวณรอบคันเอาไว้ในช่วยการขับขี่แล้วกล้องนะฮะบางอันนะมันจะมี1ตัวที่จะส่งสัญญาณภาพของด้านหลังเพื่อไปแสดงอยู่ที่กระจกมองหลังกระจกมองหลังตัวนั้นเราสามารถทำได้เป็น2เวอร์ชันคือเป็นเวอร์ชันแมนนวลนะครับซึ่งเป็นกระจกส่องปกตินั่นแหละกระจกตัดแสงปกติแต่ว่าอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันดิจิตอลเขาจะเอาภาพจากตรงนี้ครับมาแสดงการแสดงของเขาจะมีอยู่2มุมคือถ้าสมมุติว่าเราขับช้าเขาจะกดลงเพื่อให้เห็นทะเบียนรถของคนที่อยู่ด้านหลังหรือว่าให้กดมุมต่ำแต่ถ้าหากว่าขับความเร็วสูงขึ้นกล้องเขาก็จะแพนขึ้นครับเพื่อที่จะเห็นมุมระยะไกลอันนี้ผมก็แบบอุ้ยแรกๆก็เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันน้องๆขับมาเฮ้ยทำไมกล้องมันขยับได้อะไรเงี้ยก็เลยมาลองจับความรู้สึกดูกันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนี่คือเรื่องของกล้องด้านบนจะไม่มีนะจะมีอยู่เฉพาะอยู่บริเวณตรงนี่แหละเนี่ยแถวๆนี้แล้วก็ตรงนี้อีกอันนึงนะครับคราวนี้ฝาท้ายนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์มันเป็นอีกหนึ่งเหตุผลแล้วกันครับคุณผู้ชมที่ทำให้ผมเลือกซื้อรถยนต์คันนี้อันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าคือผมปรับความสูงไม่ให้มันชนเพดานที่อยู่คอนโดก็เลยปรับอย่างนี้ได้คือการปรับความสูงเราสามารถตั้งในจอก็ได้หรือถ้าหากว่าคุณไปอยู่ในจุดตรงนั้นแล้วเราอยากจะปรับให้มันเหมาะตามที่เราต้องการเราก็ดึงนะครับมาให้อยู่ในจุดที่เราต้องการแล้วกดตัวนี้ค้างเอาไว้ก็ได้นะฮะเขาก็จะบันทึกกลับมาที่ตรงเบาะโซนด้านหลังเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมเลือกซื้อรถยนต์คันนี้มาใช้งานเพราะว่าพื้นที่เก็บสัมภาระครับนี่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น trunk space ที่มันจะค่อนข้างลึกนะอันนี้เป็นกระเป๋า in case นะครับกระเป๋า in case ตัวล่าสุดที่เป็นตัว travel pack นะครับที่ได้เอาลองมาใช้งานถือว่าเป็นไซส์ขนาดใหญ่มีความหนาประมาณนึงเลยนะผมวางลงอย่างเงี้ยเรียบไปเลยถือว่าจุของได้เยอะมากๆแล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือแน่นอนครับเป็นการพับเบาะเขาก็จะพับเบาะแบบราบเรียบนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้จาก7ที่นั่งนะครับแถวที่3เนี่ยมี3ที่นั่งก็จะถูกพับให้เรียบไปหมดเลยกลายเป็น4ที่นั่งนะฮะเราก็จะได้สเปซขึ้นมาวิธีการมันทำง่ายๆมากสำหรับการใช้งานเนาะเราเพียงแค่แบบกด2ปุ่มค้างเอาไว้นะครับ2วินาทีแล้วเขาก็จะพับเข้าไปนะฮะแล้วก็จะตีลังกากลับคืนมาอันนี้เขาพับไปข้างหน้าก่อนแล้วเขาก็จะตีลังกาลงมาเพื่อเก็บนะครับคุณจะเห็นว่าผมใส่อุปกรณ์เสริมไว้ด้วยนะเป็นการป้องกันนะครับพวกผ้าตัวนี้เห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เราเดินทางไปทำงานกันสมมุติผมไปกรุงเทพกันกับตากล้องสัก2คนนะครับผมอีกคนนึงก็กลายเป็น3เราขนอุปกรณ์พวกการถ่ายทำยัดไว้ในนี้การถ่ายทำก็ต้องมีอุปกรณ์เดินทางใช้ส่วนตัวก็มีกระเป๋าเดินทางก็มีมันจึงทำให้พื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะฮะเยอะมากๆคุณจะ
เอาที่หลับที่นอนมาปูนะครับนะฮะมีเตียงลมอะไรก็หาใส่กันไปได้พื้นที่สเปซที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะทำแอคทิวิตี้ต่างๆเผื่อว่าคุณจะไปแคมปิ้งหรือไปอะไรนี้กับครอบครัวนะครับหาเสื่ออะไรมาปูหาอะไรมาวางใช้เป็นที่นั่งในการนั้นก็ได้นะครับเราเอาแต่มีเก้าอี้เสริมก็ได้แล้วก็มาใช้พื้นที่ส่วนนี้ในการทำกิจกรรมก็ได้แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ครับเขาจะมีปุ่มถุงลมครับทำให้รถนั้นมันกดต่ำคือเราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะว่าเวลาที่เราเปิดฝาท้ายขึ้นมาปุ๊บแล้วตัวถุงลมด้านหลังครับเขาก็จะต่ำลงมาข้อดีของเขาก็คือเวลาที่เราจะยกกระเป๋าขึ้นมันก็จะทำได้ง่ายอันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยสำหรับบริเวณโซนด้านหลังได้ใช้งานบ่อยมากแล้วเก็บของได้เยอะมากใส่กระเป๋าได้เยอะมากต่อมาครับเรื่องนี้มาเล่าให้กันได้ฟังหน่อยเกี่ยวกับพอร์ตของการชาร์จนะครับเราทราบกันไปแล้วแหละว่าคันนี้ครับมาพร้อมเทคโนโลยี800โวลต์แบบ Full System นะไม่ใช่แค่แบตเตอรี่มันเป็นทั้ง Whole System ของเขาอะมอเตอร์ด้วยเรื่องของสายไฟเรื่องของการจัดการพลังงานต่างๆแบบ800โวลต์ตัวนี้เองนะครับสเปคทางการสำหรับการชาร์จของคันนี้ DC อยู่ที่330กิโลวัตต์แต่ล่าสุดทาง X เผิงเหมือนปรับลดลงมาให้เหลือประมาณสัก310มั้งราวๆนี้แต่ผมยังไม่ได้มีโอกาสไปลองทดสอบชาร์จระดับมากกว่า300กิโลวัตต์เดี๋ยวถ้าหากว่าได้มีโอกาสไปหาตู้ชาร์จเหล่านั้นแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงส่วน AC ครับเขาชาร์จได้11กิโลวัตต์ก็มาเต็มๆซึ่งขอชื่นชมนิดนึงตอนที่ผมกำลังจะรับรถแล้วกันก็มีทีมงานมาติดต่อมานั่นโน่นนี่เกี่ยวกับเรื่องของที่ชาร์จนะแล้วเขาก็มาติดตั้งให้เป็นตัว Wall Charge หน้าจอมีเป็นดิจิตอลด้วยนะมีฟังก์ชันใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนได้ดูสถานะต่างๆสั่งชาร์จได้นะครับก็มาติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วพอร์ตชาร์จมาเล่าให้ฟังอีกนิดนึงเวลาที่เราเสียบพอร์ตชาร์จเข้ามาอย่างนี้ครับและเราจะเปิดประตูด้านข้างเนี่ยปกติหลายๆแบรนด์นะครับเขาอาจจะล็อกเอาไว้ก่อนหน้าผมไม่แน่ใจก่อนที่ผมจะรับรถผมไม่แน่ใจว่ามันเปิดได้หรือเปล่าปกติเขาจะปิดเอาไว้เพราะป้องกันไม่ให้มันชนแบบนี้แต่ในคันนี้ครับเวลาที่เราเปิดออกมานะมันเหมือนประตูเปิดออกมานะครับแต่เขาจะไม่ชนครับนี่เห็นไหมจะเหลือประมาณสัก2นิ้วนิดๆ2นิ้วมือของผมนะก็จะเว้นสักประมาณเกือบ3 4 5เซนราวๆนี่แหละตอนแรกผมเฮ้ยมันเออร์เลอร์เปล่าทำไมเวลาเสียบชาร์จอยู่แล้วหลงไปกดมันเด้งออกมาคือแบบผมรั้งอย่างนี้ไว้เลยตอนแรกนึกว่ามันจะชนสรุปคือไม่ชนนะครับเขาก็จะเปิดออกมาให้มันพอดีอย่างน้อยคือเราสามารถสอดตัวของเราขึ้นลงรถคันนี้ได้อยู่หรือจะเอาไปเก็บของดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของการชาร์จแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้ฟังเกี่ยวกับการขับรถแล้วก็เกี่ยวกับการชาร์จโดยเฉพาะเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ที่ผมขับบ่อยๆนะถามว่าชาร์จกี่ครั้งเอาจริงๆ1ครั้งเพียงพอแล้วแบตเตอรี่เหลือด้วยผมชาร์จสักประมาณ 90% ถึง 100% เพราะว่าการตั้งไว้ที่ 90% คือเขาจะเรียกว่าเป็นการ optimal การใช้แบตเตอรี่ของเขาแบตเตอรี่คันนี้เข้ามาพร้อมแบตเตอรี่ NMC ครับขนาด100กิโลวัตต์นะครับ100นิดๆแต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่นพรีเมียมเขาจะปรับมาเป็นแบตเตอรี่ขนาด80กว่ากิโลวัตต์แต่เป็นแบตเตอรี่ LFPประเภทของแบตเตอรี่จะแตกต่างกันนะครับตัวนี้ก็จะเน้นเรื่องของการแรงปล่อยไฟแรงนะครับแต่ว่าการเสื่อมมันอาจจะมีมากกว่าถ้าหากเทียบกับแบตเตอรี่ LFP นะฮะตัวนั้นต้นทุนอาจจะถูกกว่าน้ำหนักอาจจะมากกว่านี่คือข้อแตกต่างของเขา1ชาร์จครับสามารถไปถึงกรุงเทพได้เลยหมายถึงว่าผมชาร์จจากเชียงใหม่ 90% 100% นะสมมุติเราเดินทางถ้าหากว่าไปแวะชาร์จอีกทีนึงผมก็จะชอบไปชาร์จแถวโซนกำแพงเพชรนะครับเลยกำแพงเพชรเอาจริงไปเผลอๆเนี่ยถ้าขับดีๆไปถึงนครสวรรค์นี่สบายๆเลยนะแต่ผมจะพยายามใช้หลักการอย่างนี้มากกว่าคือพอขับไปถึงสักจุดหนึ่งแล้วเราแวะพัก10นาทีถึง15นาทีเราไปหาตู้ที่เป็น120คือขั้นต่ำนะ120กิโลวัตต์เรเว่ชาร์จก็ได้ผมไปชาร์จบ่อยเพราะว่าเขาจะมีเทียร์ให้เราได้ใช้ด้วยนะครับราคาก็จะถูกผมไปแวะตู้ของ Elexa ครับ Elexa 120ก็ได้หรือ150ก็ได้ราคาก็จะกำลังกลางๆหน่อย 7.5 บาทแล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะไปแรงคุณก็ไปนี่เลยเป็น EV Station Hub ที่กำแพงเพชรตัวนั้น180กิโลวัตต์ไปหยุดที่ตรงนั้นแล้วก็คุณสามารถขับไปถึงกรุงเทพแล้วแบตเตอรี่เหลือๆได้เลยเล่าให้ฟังเรื่องของความแรงในการชาร์จอย่างที่บอกคันนี้มันรับได้ประมาณ300ต้นๆเนาะ310 330ราวๆนี้ถ้าเราไปชาร์จSOC หรือว่าแบตเตอรี่ถ้าเหลือต่ำกว่า 80% ลงมานะตั้งแต่0ขึ้นมาเลยวิ่งกราฟนี่เต็มเลยตู้120ก็เต็มตั้งแต่เสียบชาร์จเลย180ก็เต็มตั้งแต่มาจนถึง80พอ
อถึง 80 ปุ๊บเริ่ม 81 82เขาจะดรอปลงมาเหลือ 100 กิโลวัตต์ 100 กิโลวัตต์ก็ยังถือว่าเยอะนะล่าสุดเลยที่ได้ลองชาร์จจากแบตน้อยๆมาชาร์จที่ Alexa ของเถิน25 นาทีที่แบบวิ่งมาคนเดียวแล้วก็แบบแบตเตอรี่เกือบเต็มด้วยซ้ำแล้วก็เดินทางต่อซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วเลยทีเดียวด้วยประสิทธิภาพประโยชน์ของแบตเตอรี่800โวลต์ที่เขาให้มาตรงนี้ทำให้การเดินทางของผมนะค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ลดระยะเวลาในการรอมากขึ้นเยอะเลยเพราะเดิมทีถ้าสมมติขับ Tesla เองถ้าไม่ใช่ไปซูเปอร์ชาร์จนะผู้ชมมีอย่างต่ำต้องมี30 นาที40 นาที45 นาทีอย่างนี้ก็ต้องมีนะครับและถ้ายิ่งมาเจอตัวตู้ชาร์จที่เป็นแชร์ด้วยก็จะหายไปเลยดังนั้นทางฝั่งของ Tesla เองที่ผมใช้ก็เน้นเข้าซูเปอร์ชาร์จดีกว่าหรืออาจจะแวะที่อื่นแป๊บนึงเพื่อให้ไปถึงซูเปอร์ชาร์จถ้าสมมติว่าบางทีมันไม่ไปถึงซูเปอร์ชาร์จมันจะสะดวกกว่าแต่คันนี้ครับได้ประสิทธิภาพเต็มๆนะครับแบตเตอรี่800โวลต์แล้วก็การชาร์จ1ชาร์จนะครับระหว่างทางคุณสามารถเดินทางไปได้สบายใจไปเหลือถึงกรุงเทพไม่ต้องไปรีบกำลังจะเข้ากรุงเทพแล้วต้องไปเติมต่ออันนี้ยังเหลือแบบ200 กิโลเมตรที่ยังวิ่งต่อได้ในกรุงเทพนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการชาร์จเนาะส่วนเรื่องของยางเยืองอะไรต่างๆเรื่องประสิทธิภาพการขับขี่ช่วงล่างอะไรต่างๆเดี๋ยวผมไปเล่าตอนที่ผมขับให้ทุกคนได้ชมกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงยางก็อย่างที่บอกครับอย่างที่เห็นตัวนี้เป็นแม็กลายใหม่เนาะเป็นแม็กลายใหม่ที่จะแตกต่างกับรุ่นที่เราพรีวิวตอน Static Test คันสีขาวอยู่ในออฟฟิศของทาง X เพิงนะครับแต่คันนี้เวอร์ชันที่จำหน่ายในประเทศเราเนี่ยถ้าเป็น Luxury มีล้อเดียวคือล้อ20ยางที่เขาให้มานี่ก็จะเป็นยาง Michelin E Primacy ซึ่งซีรีส์นี้เนี่ยความกว้างของหน้ายางอยู่ที่ 235 50 R20 ซีรีส์ E Primacy นะครับเป็นซีรีส์ที่เขาดีไซน์จาก Primacy คือเน้นนุ่มเงียบตัว E ที่เพิ่มเติมเข้ามานี่คือเหมาะสำหรับรถยนต์ที่เป็นพลังงานใหม่รถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ไฮบริดเขาจะลดแรงต้านการหมุนทำให้เรื่องของประหยัดไฟทำได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีอยู่ว่า E Primacy ตัวนี้นอกจากความนุ่มความเงียบแล้วจุดอ่อนของเขาอย่างหนึ่งอาจจะแบบการรีดน้ำอาจจะยังไม่สู้พวก Pilot Sport อะไรประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของช่วงล่างครับเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการปรับระดับแล้วกันเพราะว่าการปรับระดับของเขาสามารถทำได้นะครับสูงกลางต่ำนะครับมันจะมีต่ำมากต่ำระดับตรงกลางนะครับแล้วก็สูงกับสูงมากนะฮะก็จะมีถ้าต่ำมากนี่จะเป็น-30 มิลหรือ-3 เซนถ้าเป็นต่ำก็คือจะ-1.5 เซนแล้วระดับกลางก็คืออยู่เลเวลปกติแล้วก็ระดับสูงก็จะบวกขึ้นมาอีกนะครับก็เป็นขั้นเป็นตอนมันจะมีอยู่ทั้งหมด5ระดับตัวนี้เองถ้าหากว่าตอนขับหรือการขึ้นอะไรต่างๆคุณเซตเป็นสแตนดาร์ดไว้เลย normal ไว้เลยนะครับความสูงระดับ normal ไว้เลยไปไหนไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยครูดเท่าไหร่เพราะว่าตัวรถนี่ถือว่าค่อนข้างที่สูงอยู่แล้วแต่เราสามารถเซตให้มันต่ำ low base ได้เวลาที่แบบว่าตั้งค่าการจอดรถหรืออะไรอย่างนี้การลงจากรถแต่ผมให้คำเตือนนิดนึงถ้าสมมุติว่าคุณตั้งค่าให้เวลาที่ลงรถแล้วคุณไปจอดปั๊มแล้วกันไปจอดปั๊มมันจะมีตัวหนอนข้างหน้าใช่ปะมันจะมีความสูงซึ่งความสูงมันแต่ละที่มันจะไม่เท่ากันถ้าหากว่าคุณไปตั้งค่าต่ำสุดทุกครั้งเวลาที่เราออกจากรถปัญหามันก็จะเกิดตรงที่ถ้ามันต่ำมากเกินไปแล้วตัวหนอนมันสูงมันก็จะไปชนมันจะคูดครับและอีกอย่างหนึ่งครับก็คือบริเวณประตูตรงนี้นะฮะถ้าคุณไปตั้งต่ำแล้วคุณไปจอดข้างแบบข้างริมฟุตบาทแล้วบางทีฟุตบาทมันสูงมากเลยอาจจะชนนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเปิดออกมาเนี่ยนี่อย่าลืมว่ามันคือแผงตรงนี้นะมันคือแผงประตูตรงนี้นะทั้งประตูนะทั้งยวงที่มันเปิดออกมาเนี่ยถ้าสมมุติขอบฟุตบาทอยู่ตรงเนี้ยแล้วคุณจอดให้มันต่ำอันนี้ผมจอดต่ำเนาะเกือบเจอนะครับเห็นก่อนว่าแบบหุ้ยทำไมขอบฟุตบาทสูงงี้วะผมก็เลยตั้งค่าให้การจอดรถให้มันเป็นระดับธรรมดาเวลาที่อยู่ข้างนอกนะครับถ้าอยากจะกดต่ำก็ค่อยมากดต่ำทีหลังทีนึงเนาะโอเคเรื่องของการเก็บเสียงอะไรต่างๆให้ดูวัสดุตัวนี้ก่อนทำมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีพวกซีลอะไรต่างๆเยอะนะครับนี่ข้างล่างเองก็ยังมีพวกนี้ให้เลยนะเพื่อป้องกันเรื่องเสียงเรื่องอะไรต่างๆนะครับเนี่ยเป็นโอเวอร์ออลภายนอกเท่าที่จะบอกเล่าประสบการณ์ให้กันได้ฟังนะว่าเป็นยังไงบ้างต่อไปก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปขับขี่มันจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันครับที่ต้องบอกว่าชอบมากของรถยนต์ X เพิงแล้วก็หาในรถยนต์คันไหนยังไม่มีที่จะเจ๋งขนาดนี้นะครับนั่นคือเรื่องของฟังก์ชันออโต้พาร์กิ้งซึ่งมันจะมี2ส่วนที่พิเศษหลักๆนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงก่อนที่เราจะขับเนาะซึ่งเราจะมาทดสอบกันให้เห็นกันเลยนะครับคุณจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงอันนี้ตั้งค่า Memory Seat นะใส่ User อะไรได้เยอะแยะมากมายมีแอปคล้ายๆ Tesla แต่ก็ยังอาจจะสู้ Tesla ไม่ได้บางจุดเนาะโอเค
ฟังก์ชันออโต้พาร์คของ X เพิงเนี่ยผมอธิบายให้ฟังกันอย่างหนึงคือ ผมว่าเขาอะแม่นอ่ะเนี่ยแค่ขึ้นรถสตาร์ทมาแล้วก็เขามองเห็นช่องที่เขาดีไซน์จอดเอาไว้แล้วอะเนี่ยหลายอันเลยเราจะเห็นว่ามันจะมีแบบอ่ะเขาให้ขึ้นมา3อันเนาะที่ตรงนี้อันดับแรกคือเราเลือกก่อนว่าเราจะเข้าที่ไหนอันนี้คือมันดีเทคให้ก่อนนะสมมุติว่าอยู่ตรงเนี้ยถ้ามันเป็นสีน้ำเงินเข้มแสดงว่าเขาจะเลือกให้อยู่โซนนั้นแต่ว่าถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยนใหม่เราก็เลือกให้เป็นตัวนี้นี่คือจุดที่เราจะถอยไปแล้วตอนที่เราจะเริ่มออโต้พาร์คเราเหยียบเบรกเอาไว้แล้วก็ต้องเหยียบเบรกนะต้องเหยียบเบรกก่อนแล้วก็กดออโต้สตาร์ทตัวนี้ก็กดสตาร์ทให้มันทำงานแล้วผมบอกเลยว่าถอยเก่งกว่าผมอีกเพราะอะไรมันคือรถคันนี้มันเลี้ยว4ล้อไงคุณผู้ชมมันเลี้ยว4ล้อได้เลี้ยวล้อหน้าได้เลี้ยวล้อหลังได้พร้อมกันบางทีการกะจังหวะมันอาจจะผิดพลาดแต่ X เผิงของ X9 คันนี้เขาคำนวณตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเขาเห็นช่องแล้วว่าทิศทางมันควรจะไปอย่างเงี้ยแล้วหักเลี้ยวแบบโปรเฟชชั่นอลมากๆเนี่ยปุ๊บเนี่ยได้เลยคือช่องจอดยากๆช่องจอดอะไรที่แบบอยู่ในคอนโดอะไรเงี้ยผมลองแล้วนะครับเทียบกับ Tesla เก่าของผมเองเทียบกับ Tesla Model Y ตัวใหม่ Hardware 4.0 ที่ไม่มี Ultrasonic Sensor ผมบอกเลยคันนี้ชนะเลิศเอาจริงนะคือคันนี้ชนะเลิศจริงๆที่แบบว่าความแม่นยำความรวดเร็วนะครับเผลอๆเร็วกว่าคนด้วยซ้ำแล้วก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งครับที่จะสามารถออโต้พาร์คได้เหมือนกันโดยที่เราลงจากรถแต่ตรงนี้จะบอกก่อนว่าถ้าหากว่าเวลาเราถอยไปจอดที่ไหนแล้วด้านหลังมันมีวัตถุกีดขวางอาจจะเป็นกำแพงอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการแจ้งเตือนว่าด้านหลังเนี่ยไม่มีพื้นที่เพียงพอในการจะเปิดฝั่งของฝาท้ายนะครับยังไงก็ต้องระวังอารมณ์ประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่อยากจะทดสอบให้ดูนั่นก็คือเรื่องของระบบออโต้พาร์คเหมือนกันแต่เป็นออโต้พาร์คแบบรีโมทเนาะรีโมทหมายความว่าอย่างไรผมจะใช้ฟังก์ชันนี้ครับบ่อยมากสมมุติว่าผมขับมาถึงที่คอนโดนะครับหรือขับมาถึงที่ที่แบบว่าที่จอดรถมันเข้ายากเวลาออกจากตัวรถแล้วมันลำบากนะฮะเราพอมันสแกนเจอแบบนี้เสร็จปุ๊บเราทำหลักการเดียวกันเราอยากจะเอารถไว้จอดตรงจุดไหนเราจิ้มเลยจิ้มไว้ตรงนี้แต่อย่าเพิ่งกดสตาร์ทออโต้พาร์คให้เราลงจากรถก่อนให้ทำอย่างนี้นะลงจากรถนะครับถอดเข็มขัดนิรภัยนะครับปล่อยเบรกเขาจะขึ้นสถานะอย่างนี้ค้างเอาไว้นะครับแล้วก็จะบอกว่ารถเราจะจอดอยู่ช่องนี้เราก็ลงจากรถเลยครับลงจากรถเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราสามารถใช้ตัวสมาร์ทโฟนของเราก็ได้นะในการควบคุมแล้วมันจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่าการจอดระยะไกลนะฮะการจอดระยะไกลพองี้เราก็กดได้เลยนะครับแตะเข้ามาการจอดระยะไกลนะครับแล้วเขาก็กำลังขึ้นมาว่าเตรียมรถยนต์แล้วก็รถยนต์พร้อมแล้วก็กดค้างปุ่มสีดำๆครับเห็นไหมตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกรถเนาะเดี๋ยวผมอยู่นอกรถในรถไม่มีใครเลยแล้วก็ผมเลือกเอาไว้แล้วว่าให้รถของผมไปจอดอยู่บริเวณจุดที่ผมต้องการนะครับเนี่ยแล้วเราก็กดอย่างนี้เลยแล้วเราก็ยืนดูนะครับเนี่ยก็กดสั่งการแต่ต้องกดมือถือค้างเอาไว้ตลอดนะเห็นไหมว่ารถเขาจะทำการคำนวณนะฮะคำนวณไปเลยว่าจะจอดที่ช่องไหนยังไงนะฮะที่เราเลือกเอาไว้ทิศทางที่เขาจะเข้าไปจอดนะครับสิ่งที่ผมชื่นชอบมากที่สุดคือมันทำให้เวลาที่เราเข้าไปจอดในจุดที่มันแคบๆแล้วเราลงออกจากรถยากโดยเฉพาะช่องจอดคอนโดหลายๆคนที่รู้สึกว่าช่องจอดมันแคบไงแล้วเราก็ใช้ฟังก์ชันนี้เลยเนี่ยกดค้างเรายังกดค้างอยู่นะฮะกดค้างอยู่อย่างนี้เลยนี่ปึ๊บเนี่ยเรียบร้อยนะครับก็ปล่อยได้เลยแล้วเขาบอกว่าเสร็จเรียบร้อยนี่ครับเป็นสิ่งที่แบบว่าค่อนข้างที่จะชื่นชอบมากเลยสำหรับตัวนี้นี่แหละครับเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างโดดเด่นเดี๋ยวต่อไปเราไปขับขี่คันนี้กันครับแล้วก็มาถึงช่วงบอกเล่าประสบการณ์การขับขี่นะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการขับขี่แล้วก็ใช้งานมายาวกว่าในช่วง Test Drive นะฮะเราก็จะได้ความรู้สึกที่เพิ่มเติมมากขึ้นเก็บรายละเอียดต่างๆได้เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยละกันฝั่งของระบบ Infotainment เดี๋ยวผมไปทำคลิปแยกให้ดูอีกทีนึงดีกว่าว่าตัว X9 นั้นมีอะไรบ้างก็จะเผื่อว่าสำหรับใครที่ซื้อรถยนต์คันนี้มาแล้วก็จะเอาไปใช้งานด้วยนะครับแต่ผมจะขอเล่าแค่คีย์ไฮไลท์มันก็พอว่าเป็นยังไงพวกแผนที่ต่างๆพวก UI อะไรต่างๆพวกนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในตรงจุดนั้นกันนะ
แต่ว่าเดี๋ยวขอโฟกัสตรงนี้แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่ช่วงล่างการเก็บเสียงอัตราเร่งเป็นอย่างไรราวๆนี้นะครับว่าผมรู้สึกอย่างไรบ้างนะสิ่งแรกที่อยากให้ดูคือเรื่องของตัวนี้ก่อนนะครับการขับขี่ของเราสามารถเลือกโหมดได้เนาะการขับขี่ก็จะมี Eco Standard Sport Individual ซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามคันเร่งนะเขาเรียกว่าคันเร่ง Eco ก็หนืดสุด Standard นะฮะก็จะแรงขึ้นมาหน่อย Sport ก็แรงสุด Individual ก็เลือกเอาว่าคุณจะเป็นแบบไหนนะครับอันนี้เราก็สามารถคอนฟิกแยกอีกทีหนึ่งก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวผมขอเอาไว้ที่ Eco แล้วกันนะฮะและหลังจากนั้นครับมันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ฮะช่วงล่างนะฮะช่วงล่างอย่างที่เรารู้ครับคันนี้เข้ามาพร้อมช่วงล่างแบบถุงลมเนาะแล้วล่าสุดในเวอร์ชั่นตั้งแต่ 5.6 เป็นต้นมาของ XOS เนี่ยช่วงล่างมันจะมีการเพิ่มเติมขึ้นมาครับ Suspension Stiffness ของเขาเนี่ยเดิมทีจะมีแค่ Comfort Standard แล้วก็ Sport แต่รอบนี้เขาจะมี Comfort Plus มาให้ด้วยก็เน้นแบบความนุ่มนวลมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ Comfort อาจจะยังไม่ถูกอกถูกใจอาจจะยังไม่ได้แบบฉันอยากได้มากกว่านี้อะไรเนี่ยเขาก็เลยเสริมมาให้นะเป็น Comfort Plus นะครับ Comfort ว่านุ่มแล้วอันนั้นนุ่มลงไปอีกมันนุ่มแบบไม่ได้เด้งจนปวดหัวสักเท่าไหร่นะอันนี้คือเอาไว้ให้มันแมทชิ่งกับตอนที่เราขับขี่อยู่ในโซนในเมืองแล้วกันโซนที่แบบความเร็วไม่ได้มากนะฮะพวกการเก็บรอยต่ออะไรเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะครับส่วน Comfort ก็ถ้าคุณรู้สึกว่า Comfort Plus สำหรับคุณเนี่ยมันอาจจะเต้นมากเกินไปหรือมันยุบมากเกินไปมันแบบตอนยอนเกินเงี้ยคุณอาจจะต้องปรับขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ Standard ก็จะมีความตึงขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ตึงจ๋านะฮะผมว่า Standard กำลังเหมาะสำหรับคนทั่วไปที่อาจจะมีอาการเมารถเซนซิทีฟกับการเมารถเซนซิทีฟกับแบบอาการแบบเนี้ยด้วยความที่คันนี้มันค่อนข้างที่จะนุ่มจริงๆครับนุ่มแต่ก็ยังสามารถรักษาความเสถียรของตัวรถได้ค่อนข้างดีแล้วการขับความเร็วสูงครับสปอร์ตก็สามารถใช้งานควบคุมตัวนั้นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวความเร็วคันนี้ต้องบอกก่อนท็อปสปีดของเขาได้สักประมาณ200กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วที่เราหวังผลกันสักประมาณ100 120 130 140อะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะขับประมาณนั้นช่วงล่างของคันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับในการคอนโทรลตัวรถเอาอยู่นะครับแต่มันจะมีอันนึงด้วยความที่คันนี้ครับมันเป็นมอเตอร์ขับเดี่ยวนะครับเป็น front wheel drive มาพร้อมพละกำลังระดับ200ปลาย300แรงม้าอยู่ราวๆนี้ครับเดี๋ยวผมขึ้นตัวเลขเอาไว้ให้เอาง่ายว่าก็แรงประมาณหนึ่งสำหรับรถที่มาพร้อม1มอเตอร์แล้วเป็นขับหน้ามันจะมีอาการปั่นคือหน้ายางของเขาที่ให้มา235 50 20เนาะขนาดตัวยางของเขาที่ใช้ Michelin Privacy ซึ่งถือว่าเป็นซีรีส์ยางที่ดีในระดับหนึ่งมากๆแล้วนะครับแต่ด้วยความที่มันยังแรงอยู่สำหรับรถคันนี้เวลาเรากดไปครับด้านหน้ามันพยายามตะกุยฮะผมเจออาการนี้ก็เหมือน feeling เหมือนตัว BYD Atto ที่เราพยายามบางคนอาจจะกดแรงจ๋าเพื่อที่จะออกตัวแรงๆแล้วมันจะทำให้อาจจะมีแบบอาการรู้สึกแบบยึกของการสะบัดด้านหน้าบ้างอันนี้ยังคงเจออยู่นะดังนั้นถามว่าคันนี้มันเป็นรถ MPV ที่ handling การขับอันนี้มันดีที่สุดไหมถ้าผมให้ตอบระหว่างของ Seeker 009 แล้วกันด้วยความที่คันนั้นมันเป็น2มอเตอร์เนาะผมว่าการขับคันนั้นจะมีความมั่นใจกว่าในแง่ของการแบบกดคันเร่งไปปุ๊บแล้วก็การ control handling อะไรต่างๆด้วยที่มันขับ4ด้วยดังนั้นก็จะมี feeling ที่แตกต่างกันนะตรงจุดนี้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกให้ทุกคนได้เข้าใจอยู่ดังนั้นคันนี้ผมว่ามันเหมาะกับการขับไปเรื่อยๆแต่ถ้าจะทำความเร็วก็สามารถทำได้แต่ขอค่อยๆขึ้นทะยานนะครับถ้าหากว่าเราเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตมันก็จะมีการกระโดดอยู่นะมันก็จะมีอัตราเร่งที่จัดจ้านพอสมควรกับรถไซซิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่คือเรื่องของอัตราเร่งเนาะเบรกถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่าแนะนำว่าให้เซตเป็นเบรกในระดับตัวนี้มันจะมีเบรก pedal feel นะฮะถ้าหากว่าเซตคอมฟอร์ตผมรู้สึกว่ามันอาจจะแบบตื้นๆมันตื้อๆไปหน่อยนะฮะเผื่อคุณขับรถมาเร็วแต่คุณเหยียบเบรกมันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เบรกแนะนำว่าให้เซตสแตนดาร์ดหรือว่าสปอร์ตขึ้นไปนะครับเพราะว่าน้องๆก็เคยขับแล้วกำลังจะพยายามเบรกแต่เหมือนเบรกแล้วอาจจะหยุดไม่ได้ดั่งใจที่เขาต้องการแล้วกันแต่พอปรับมาเป็นแบบนี้ปุ๊บมันขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับไอตัว Standard Sport ตัวนี้นะครับแล้วต่อมาครับเรื่องของความสูงตัว Shock Up มีกลางต่ำสูงอย่างที่ผมแจ้งไปแล้วเนาะ 4-5 ระดับก็เลือกเอาว่าอันไหนที่เหมาะสมสำหรับคุณในการขับท้องถนนทั่วไป normal ครับกับ low เนี่ยสามารถทำได้ในถนนที่คุณรู้ว่าพื้นที่เหล่านั้นมันไม่ได้มีเนินหรือไม่มีหลุมที่เราจะต้องไปเสี่ยงอะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ถ้าขับต่ำๆก็
ได้เรื่องของ aerodynamic ด้วยสำหรับถ้าหากว่าคุณปรับเป็น low ต่อมาเป็น one pedal ครับ one pedal หรือว่าพวกระบบ regenerative ที่เขาจะมีอยู่ 4 รูปแบบ low medium high แล้วก็ X pedal X pedal คือ one pedal ครับก็ใช้แป้นคันเร่งเดี่ยว ความดึงนะฮะอาจจะน้อยกว่าทางฝั่งของ Tesla นะฮะถามว่ามันดีไหมคันไหนที่มี one pedal หรือว่าใช้โหมดแป้นคันเร่งเดี่ยวได้มันจะทำให้เราประหยัดพลังงานด้วยแล้วก็เบรกประหยัดเบรกด้วยและเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเวลาขับรถอะไรประมาณนี้นะครับวันเพดลของตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ดีเหมือนกันแต่มันมีจุดที่ต้องพิจารณาอย่างหนึ่งครับในย่านความเร็วต่ำครับถ้าหากว่าสมมุติว่าเราออกตัวค่อยๆออกตัวรถแบบเหมือนจะถอยเหมือนจะขยับอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องเติมคันเร่งนิดนึงพอเติมคันเร่งแล้วเหมือนเครื่องมันจะพยายามส่งมันจะไม่ค่อยแบบคือถ้าสมมุติว่าเราไล่เลเวล0ไปถึง100สำหรับการกดคันเร่งเนาะกด 1% มันอาจจะไม่ไปอ่ะ 2% มันอาจจะยังรู้สึกนิดๆแต่พอไป 3% ปุ๊บมันกระเด้งไปผมจะมีปัญหากับตรงนั้นนิดนึงที่จะต้องพยายามปรับตัวซึ่งจะไม่ค่อยเจอกับ Tesla เพราะว่าคันเร่งของ Tesla แม้ว่าเป็นแป้นคันเร่งเดียว one pedal ตัวนั้นเขาเซตอัพมาได้ค่อนข้างดีตัวนี้ถ้าสมมุติว่า X เผิงได้ทำการปรับตัวซอฟต์แวร์ในอนาคตผมว่าก็น่าจะดีนะหรือดังนั้นคือถ้าใครสมมุติว่าเจอปัญหาการนี้ก็แนะนำว่าให้ลองใช้การรีเจนแบบไฮดูนะครับก็จะทำให้ช่วยชะลอความเร็วในตอนที่เราขับขี่นะครับแต่ว่าหรือว่าตอนขยับตอนอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้มันเป็นตัวนี้ก็ได้ครับจะได้พอปล่อยตัวคันเร่งไปนะครับตัวรถก็จะมีอาการคลิปคือคลืบคลานไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็เติมแล้วเราก็ค่อยเบรกอะไรเงี้ยแบบเนี้ยเราอาจจะถนัดกว่าเผื่อว่าใครที่มาจากพวกรถยนต์น้ำมันนะครับแต่โดยรวมถือว่าโอเคในเรื่องของ X pedal ตรงนี้อีกอันนึงหลายๆที่อย่างที่ผมชอบอีกอย่างนึงนะครับของรถคันนี้คือเวลาที่เราจอดรถอยู่แล้วเมื่อกี้มันติดไฟแดงเนาะแล้วมีรถข้างหน้าออกไปเขาก็จะมีการแจ้งเตือนว่ารถข้างหน้าออกไปแล้วนะครับก็สามารถให้เราขยับตัวได้เป็นการแจ้งเตือนแหละเพราะบางทีเราอาจจะไปเล่นอะไรอยู่ไปหันไปดูทิศทางไหนอะไรเงี้ยแต่รถข้างหน้าเข้าไปแล้วอันนี้เขาก็แจ้งเตือนมาถือว่าทำได้ดีต่อมาครับเรื่องของพลังงานเนาะถ้าหากว่าเราจะดูก็มาที่ vehicle ตรงนี้ครับเมนูตัวรถบนสุดนะครับ vehicle ที่ตรงนี้เราก็จะดูพวกเนี่ยแรงลมเนาะที่เราจะมีในแต่ละล้อนะครับแล้วก็ energy curve ตรงนี้ก็จะดูได้ตั้งแต่ระดับsince start คือมายาวนานเลย100กิโลเมตรสุดท้ายเป็นยังไง20กิโลเมตรสุดท้ายเป็นยังไง 2.5 กิโลเมตรสุดท้ายเป็นอย่างไรนะครับโอเคเรามาดูกราฟนี้ก่อนที่น่าสนใจให้ดู100กิโลเมตรล่าสุดก็ได้ consumption ตอนนี้เขาจะระบุเอาไว้ว่า 16.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรอันนั้นคือเป็นการใช้งานโดยรวมนะน้ำหนักกว่า2ตันกว่านะฮะแบตเตอรี่100กิโลวัตต์ชั่วโมงที่เขาแบกมาให้แต่เขาสามารถ optimize เรื่องของการประหยัดพลังงานการกินพลังงานได้อยู่แค่ระดับ16กว่ากิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรเท่านั้นซึ่งถือว่าทำได้ดีมากๆเทียบกับไซซิ่งแบบนี้เพราะเผลอๆคุณอาจจะไปเท่ากับ Tesla Model Y ที่ใส่ล้อ21นิ้วก็ได้นะครับที่เขากินไฟประมาณนั้น Model 3 Performance นะครับที่ใส่ล้อใหญ่ๆนะฮะหรือถ้าเปรียบเทียบกับตัวคู่แข่งอย่าง 009 นะครับมันอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลกันเนาะแต่มันก็ต้องพูดเพราะว่าเขา2มอเตอร์ไง Dual Motor เขาแรงกว่าอยู่แล้วเงี้ยแต่การประหยัดพลังงานหรือการจัดการพลังงานของเขาจริงๆคือเราเคยรีวิวคันนั้นแล้วเช่นเดียวกันถ้าขับในลักษณะสไตล์ประมาณเดียวกันนะครับตัวนั้นจะกินพลังงานค่อนข้างเยอะกว่านะฮะอันนี้ถ้ายิ่งขับธรรมดาด้วยซ้ำแบบขับในเมืองผมเคยแตะหลัก13 13กว่า14 15เนี่ยมีเห็นบ่อยมากๆเลยการกินพลังงานที่ต่ำเนี่ยเหมือนเราดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย 2.5 กิโลเมตรล่าสุดที่เราขับมาเราก็ขับช้าเนาะขับอยู่ในเมืองขับช้าขับบ้างจอดบ้างไฟแดงบ้างเปิดแอร์นั่งกัน3คนเนี่ยตากล้องผมถ่ายอีก2คนที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเขาก็บอกกิน 15.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรอันนี้คือการบริหารจัดการพลังงานที่ทาง X เผิงทำได้ดีนะตั้งแต่รุ่น G6 และมาถึงรุ่นนี้ด้วยผมก็เลยนี่แหละถือว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์หลักๆเลยที่ผมเลือกซื้อรถคันนี้มาใช้งานด้วยความที่เราเดินทางไกลเราไม่อยากจอดชาร์จบ่อยคือความแรงสำหรับรถตู้ MPV ของผมรู้สึกว่าเพียงพอละแต่ X9 เขายังไม่มีเวอร์ชันที่เป็น Dual Motor มาให้ไงแต่ 009 เขามีให้เลือกนะตอนนี้ Single Motor มาละที่เปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาคุณก็สามารถเลือกตรงจุดนั้นได้อันนี้โดยรวมเรื่องพลังงานผมถือว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่ท็อปต้นๆในเรื่องของการจัดการพลังงานนะครับเมื่อเทียบกับ performance ในสิ่งที่เขาให้มาได้อาจจะเพราะด้วยเรื่องของแบตเตอรี่800โวลต์ด้วยเทคโนโลยีที่เขาใช้มันก็เลยบริหารจัดการเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดีขับเร็วๆมีไหมได้ลองไหมก็ได้ลองครับแต่ขออนุญาตไม่บอกความเร็วและกันว่าพวกเราใช้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ
แต่โดยรวมโอเวอร์ออคือขับมากรุงเทพเชียงใหม่แล้วขับแบบตะบี้ตะบันสุดจัดสุดแล้วกดเยอะๆแล้วประมาณ21ครับ21นี่คือใช้แบบสุดๆเอาจริงๆคุณผู้ชมถ้ามีคันอื่นผมคิดว่าน่าจะสักระดับ24 25 26คือระดับนั้นเลยแต่เนี้ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะฮะโอเคแน่นอนครับว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ของรถยนต์คันนี้ก็คือการเลี้ยว4ล้อนะฮะความยาวของตัวรถ 5.3 เมตรการใช้งานในที่แคบล่ะเป็นยังไงที่จอดรถด้วยอันนี้ผมพาทุกคนมาดูแบบการใช้งานจริงเลยกล้องรอบคันครับช่วยดูได้แล้วก็มีกล้องการจำลองกล้องนะฮะแบบ360องศาคุณจะสามารถเซตปุ่มตัวนี้เพื่อให้กดดูมุมต่างๆนี้ก็ได้นะครับผมรู้สึกว่าคันนี้ขับรถได้ง่ายมากกว่าหลายๆคันที่เอาง่ายถ้าไม่มีเลี้ยว4ล้อเนี่ยมันจะต้องมีหลายขยึกในการที่จะต้องจัดการกับวงเลี้ยวนะครับเดี๋ยวขอถอดแว่นตาเพราะว่าเราเข้าสู่ที่มืดนี่คือที่จอดรถครับแล้วก็อยากจะให้ดูว่าการใช้งานเป็นยังไงแล้วก็สิ่งที่ผมเจอเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับโมเดล Y เก่าของผมโมเดล Y ตัวเก่าของผมนะฮะก็ความยาว 4.7 ปลายๆถึงว่า 4.8 แล้วกันนี่เราคราวนี้เรามาดูตัววงเลี้ยวของคันนี้นะฮะความสูงไม่มีปัญหาด้วยความที่คันนี้มันเป็นถุงลมเราก็สามารถปรับได้แล้วก็มันสูงไม่เกินนั้นอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นมุมที่ผมขับประจำนะครับเขาก็จะมีเซ็นเซอร์บอกด้วยความที่เขาใช้ Ultrasonic Sensor หรือว่า USS เนาะที่ช่วยกะระยะมันทำให้เราเห็นระยะได้กะระยะของความเป็นจริงทำได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกน่าจะหายห่วงกันนะสำหรับใครที่อาศัยอยู่คอนโดมิเนียมแล้วก็รู้สึกว่ามันจะใช้งานได้ไหมเห็นไหมเนี่ยคือใต้ถุนตรงบริเวณคอนโดของผมนะก็ตอนแรกคิดในใจว่าไม่น่าจะขึ้นได้แล้วเราเนี่ยแต่เอาไปเอามามันขึ้นได้ฮะแล้วก็เรื่องของวงเลี้ยวเนี่ยก็จัดการได้เพราะว่ามันเลี้ยวทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเนาะช่วยกันประสานงานกันข้างๆว่างแล้วข้างหน้าก็ว่างก็ไปได้นะฮะดังนั้นหายห่วงครับถ้าใครใช้งานที่แคบนะฮะคุณสามารถใช้งานได้ค่อนข้างง่ายเลยนี่ถ้าแบบยังหาที่จอดปึ๊บเนี่ยที่จอดว่างเต็มเลยอันนี้ผมสบายเนี่ยความสามารถอย่างหนึ่งคือเขาสามารถปรับหน้าจอให้เป็นแบบนี้ได้นะเห็นปะนี่เขาก็จะสแกนแล้วก็เห็นเจอได้เลยแล้วก็เราก็ใช้ฟังก์ชันก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปเนาะของทางการช่วยจอดเนี่ยก็เห็นแบบนี้แล้วก็ถอยจอดได้ปกตินะฮะเดี๋ยวผมจะยูเทิร์นรถกลับคืนไปอยากจะสื่อคือตัวนี้วงเลี้ยวแคบครับวงเลี้ยวแคบบริหารจัดการง่ายในพื้นที่สเปซที่แบบแคบๆแม้ว่าจะเป็นรถที่ความยาวเยอะก็ตามนะครับทำได้ค่อนข้างง่ายเลยแล้วก็มาพร้อมเทคโนโลยีต่างๆเลี้ยว4ล้อด้วยระบบช่วยจอดด้วยระบบช่วยขับด้วยพวก Adaptive Cruise Control พวก Lane Centering ตัวนั้นผมก็ใช้งานแล้วถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยน้องๆ Tesla เลยแต่ยังสู้ Tesla ไม่ได้นะระบบช่วยขับขี่เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าตัวฝั่ง Tesla ทำได้ดีแต่ในเรื่องของการถอยจอดผมบอกเลยว่าคันนี้ the best ที่สุดเท่าที่ผมได้ใช้งานมาหลากหลายรุ่นแม้ว่าจะเป็น Tesla เองก็ตามโมเดล Y ใหม่ตัวใหม่ที่ใช้ฮาร์ดแวร์ 4.0 นะก็ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้ครับตัวนี้เนี่ยคือถ้าเปรียบเทียบคือเป็นระดับโปรเฟชชั่นอลครับในการถอยจอดสำหรับของ Tesla ผมรู้สึกว่ายังอยู่ในระดับแบบคนวัยทำงานนะฮะเกินมหาลัยแต่อยู่ในแค่ใบทำงานแต่ไม่ใช่ระดับโปรเพราะตัวนี้มองเห็นปุ๊บถอยเข้าแล้วได้เลยนะครับนี่ก็เป็นประสบการณ์เนาะเกี่ยวกับการใช้งานในพื้นที่แคบอะไรต่างๆของรถยนต์คันนี้หายห่วงได้เลยนะครับหายห่วงได้เลยถ้าใครจะซื้อรถแล้วก็เอาไปใช้งานในที่คอนโดมิเนียมของตัวเองนะครับหรือในพื้นที่ที่แบบแคบๆหน่อยหายกังวลได้เลยก็ถัดจากฝั่งของการใช้งานในพื้นที่แคบเนาะผมว่าก็น่าจะเป็นโดยรวมโอเวอร์ออลที่พวกคุณพอที่จะมองเห็นภาพได้แล้วแหละว่าผมใช้รถมาเป็นยังไงบ้างกับสถานที่การใช้งานหรือว่านิสัยส่วนตัวในการใช้งานว่าเป็นยังไงแล้วรถคันนี้มันตอบโจทย์มากมายหรือเปล่านะครับเท่าที่เลือกมาก็เรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวส่งไปช่วงท้ายแล้วกันว่าเราใช้งานมาแบบนี้แล้วมาสรุปกันว่ากับรีวิวในรอบนี้ของเราจะเป็นยังไงแต่มันอาจจะมีบางส่วนที่อาจจะตกหล่นไปเนาะอย่างเช่นฟังก์ชันอะไรต่างๆเพิ่มเติมเยอะแยะกล่องเก็บแว่นการจับมอนิเตอร์ลิงนะฮะการบันทึกการขับขี่อะไรต่างๆมากมายเดี๋ยวค่อยไปว่ากันถ้าหากว่าใครอยากจะให้ลงลึกตรงจุดไหนก็คอมเมนต์ไว้บอกแล้วกันแต่อันนี้เป็นโดยรวมโอเวอร์ออลของรถยนต์คันนี้ประสบการณ์การใช้งานประสบการณ์การขับขี่การนั่งเบาะหลังนะครับการบรรทุกอะไรต่างๆบอกไว้ให้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วอยากดูอะไรคอมเมนต์เอาไว้นะครับเดี๋ยวไปส่งท้ายสรุปกันครับ
ก็จุใจกันเลยนะครับสำหรับรอบนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับนั่นแหละบอกประสบการณ์ล้วนๆเลย ที่เราได้ลองใช้งานมาชื่นชอบตรงจุดไหนไม่ชอบตรงจุดไหนนะครับบอกเล่าให้ได้ฟังกัน เหตุผลหลักๆ ที่ซื้อคันนี้ เพราะว่ามันคือ Smart MPV จริงๆ สามารถพูดได้อย่างนั้น ใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนได้ OTA ได้แล้วก็มีการอัปเดตบ่อยมาก ฟังก์ชัน X Combo ฟังก์ชัน Sentry Mode ต่างๆ ที่เขามีมาให้เรียกได้ว่าเสี่ยวเผิง นะครับเสี่ยวเผิงหรือว่าคุณเผิงเนี่ยประธานของ X เผิงเนี่ยเขามีไอดอลเป็นอีลอนมัสก์จริงๆนะครับผมถึงเรียกคันนี้เป็นชื่อเล่นของเขาว่านี่คือรถตู้เวอร์ชันเทสลานะเพราะเทสลาเขาไม่ทำรถตู้ไงฟังก์ชันความสะดวกสบาย Die Casting ของตัวโครงสร้างนะครับน้ำหนักที่ลดความปลอดภัยอะไรต่างๆการเก็บเสียงอะไรต่างๆเขามาให้ในตรงจุดนี้เลี้ยว4ล้อมาให้โอ้โหยัดอะไรต่างๆที่บางอย่างที่เทสลาไม่ให้มาด้วยซ้ำนะครับซอฟต์แวร์ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย OS ของเขาเนี่ยมีคนสงสัยว่า OS ของทาง X เผิงที่ชื่อว่า XOS เนี่ยมันเบสออนของอะไรมันเบสออนจาก Android ครับหลายๆเจ้าครับในรถยนต์ฝั่งของประเทศจีนใช้ซอฟต์แวร์จากฝั่ง Android ครับ Neo ก็ใช่ครับแต่เป็น Android แล้วก็เอามาทำ UI ของตัวเองซึ่งเขาเป็น Open Source อยู่แล้วเนาะสำหรับฝั่งของ Android ที่เอามา Adapt X เผิงก็เช่นเดียวกันก็ based on core ของ Android แต่ว่าของฝั่ง Tesla จะ based on core ของ Linux นะครับซึ่ง Linux ตอนนั้นก็เป็น Open Source ด้าน Operating System เช่นเดียวกันนะฮะแต่จะแตกต่างกับฝั่งของ DePaul ฝั่งของ Chang'an Avatar หัวเว่ยเหล่านั้นเขาจะใช้ Harmony OS จริงๆ Harmony OS ก็มีที่มาที่ไปจากฝั่งของ Android เช่นเดียวกันนะฮะโอเคก็เดินมาบอกเล่าให้กันได้ฟังนะฮะเดี๋ยวยังไงถ้าเป็นเวอร์ชันหน้าที่มีการอัปเดตเดี๋ยวผมอาจจะพาทุกคนมารีวิวเพิ่มเติมอีกนะฮะเพราะมันจะมีอัปเดตซอฟต์แวร์ออกมาเรื่อยๆแก้ไขตรงจุดนั้นตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราก็รอติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนี่เป็นโดยรวม overview นะครับประสบการณ์การขับขี่ประสบการณ์การใช้งานกับ X เผิง X9 ตลอดระยะเวลา1เดือนที่ผ่านมานะครับพวกเราใช้งานกันหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่ออฟฟิศเองผัดกันขับรถดิจิทัลคีย์นี้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับแต่ก็ยังคงจะต้องมีการปรับปรุงในด้านของแอปพลิเคชันต่างๆอยู่นะครับซึ่งผมก็พยายามคุยกับทาง X เผิงด้วยนะทางประเทศไทยแล้วก็ที่จีนด้วยเพื่อจะให้คำแนะนำแล้วก็ฟีดแบ็กไปในเรื่องของตัวนี้นะครับและที่สำคัญครับก่อนจากกันในรอบนี้ครับยังไงก็ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่สวยๆแห่งนี้นะครับที่ให้พวกเราได้นำรถยนต์ X เผิง X9 คันนี้มาถ่ายทำรีวิวกันครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่โครงการสุภาลัยแกรนด์วิวนะครับที่สันกำแพงก็จะมีบ้านจัดสรรอะไรต่างๆวิวสวยๆนะครับบรรยากาศธรรมชาติก็มีให้นะฮะแล้วก็เป็นอีกที่หนึ่งครับสุภาลัยทอสคานีนะฮะที่อำเภอแม่ริมที่นั่นก็สวยเช่นเดียวกันถ้าว่าใครสนใจอยากจะได้บ้านสวยๆห้อมล้อมด้วยธรรมชาติก็สามารถมาเยี่ยมชมโครงการของสุภาลัยได้เดี๋ยวผมจะขึ้นคอนแทคติดต่อเบอร์ติดต่อไลน์อะไรต่างๆเอาไว้ให้ที่ในคลิปนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณจริงๆครับเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งที่2ละที่พวกเราได้นำรถยนต์มาถ่ายทำในสถานที่บ้านสวยๆแห่งนี้นะครับโอเคครับฝากกันไว้เพียงเท่านี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับรุ่นนี้ครับตัว Luxury ราคา 2.79 ล้านบาทแล้วก็มีรุ่นพรีเมียม 2.39 ล้านบาทใครชื่นชอบตรงจุดไหนเลือกเอาเพราะว่าแตกต่างกันแค่เรื่องของฟังก์ชันอะไรต่างๆแต่ความสะดวกสบายความฉลาดต่างๆยังมีเหมือนกันแตกต่างกันที่ตัวพรีเมียมนั้นเขาจะเดินทะลุแถว2เข้าไปหาแถว3ได้นั่นเองแต่ตัวนี้ไม่สามารถเดินทะลุได้นะครับโอเคไว้เดี๋ยวเราพบกันในรีวิวรอบหน้าทั้งรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นของทาง X เผิงเองทั้งรุ่นอื่นๆ Tesla หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับมีหลากหลายรุ่นทุกยี่ห้อทั้งเรื่องของ IEEV เราก็มีมานำเสนอด้วยเรื่องของ Hybrid Super Hybrid ICE บางรุ่นเราก็จะมีนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมด้วยดังนั้นครับฝากกดติดตามอีกรอบครับนะฮะที่ช่อง iMode Official ของพวกเรานะฮะเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อสร้างคอมมูนิตี้ที่ดีๆพวกเราจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานแบบนี้ต่อไปนะครับไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้าผมต้อมไอมดขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ